ในจังหวะเข้าได้เข้าเข็มมีโอกาสได้เสียในกลศึกชิงเมืองระหว่างฝ่ายหนึ่งอ้างเป็นพรรคฝ่ายประชาธิปไตยอีกฝ่ายถูกแทนด้วยคำว่าพรรคสืบทอดอำนาจรัฐบาลคสช.ที่รัฐสภาภายใต้การนำของประธานชวนหลีกภัยแห่งพรรคประชาธิปัตย์มีคิวประชุมโหวตตั้งนายกรัฐมนตรีในวันที่ 5 มิถุนายนที่ในด้านความชัดเจนในความน่าจะเป็นจากเสียงในสภาล่างบวกสภาบนย่อมต้องอยู่ที่ชื่อของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่วันยันค่ำแม้ว่ายังไม่มีท่าทีที่ชัดเจนจากพรรคประชาธิปัตย์ที่ยังคงดึงการต่อรองเก้าอี้รัฐมนตรีไปจนถึงวันที่ 4 มิถุนายนที่จะมีการประชุมสสของพรรคเพื่อกำหนดท่าทีและเตรียมการประชุมรัฐสภาหลังจากจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ถกกับเลขาและรองหัวหน้าพรรคไปเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคมเพื่อทำความเข้าใจสรุปเงื่อนไขที่ไปเจรจาแต่คนที่มาคุยไม่ได้มีอำนาจเต็มทำให้มีปัญหามีการเปลี่ยนแปลงและวันที่ 1 มิถุนายนมีการคุยกับผอ.พรรคและรองเลขาธิการพรรคซึ่งวันนี้มีนัดทำความเข้าใจกับกรรมการบริหารพรรคที่ไม่ได้เป็นสส 29 คนซึ่งยังคงมีการยืนยันมติเดิมเนื่องจากยังไม่มีคำตอบใดๆจากฝั่งพลังประชารัฐจนโพลสำรวจเริ่มมีประชาชนชักรำคาญกับความไม่ชัดเจนที่เกิดขึ้นจากเกมการต่อรองทางการเมืองอย่างไรก็ตามทุกคนต่างจับตาการเลือกนายกรัฐมนตรีวันที่ 5 มิถุนายนที่แม้คำตอบจะมีล่วงหน้าคือลุงตู่จะได้รับเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยคะแนนเสียงเกิน 376 เสียงแน่นอนแต่ที่ต้องจับตาก็คือถ้าคะแนนเสียงรวมได้แค่ 504 เสียงก็เป็นรัฐบาลปริ่มน้ำที่อาจล่มลงได้โดยง่าย 2. ถ้าได้คะแนนเสียง 520 หรือ 530 ก็จะเป็นรัฐบาลที่มีเสถียรภาพ 3. ถ้าได้คะแนนเสียงต่ำกว่า 500 ก็จะเป็นรัฐบาลใต้น้ำกระนั้นในขณะที่การเมืองยังถกเถียงว่าจะไปอย่างไรไม่ให้ถึงทางตันพลันมีเหตุการณ์แทรกที่ถูกโยงเป็นเรื่องเดียวกันแต่ก็น่าสนใจว่าอาจกลายเป็นความบานปลายหากมีการยกระดับความรุนแรงขึ้นจนเลือดตกยางออกมากกว่านี้นั่นคือกรณีล่าสุดกับเหตุการณ์กลุ่มชายชะกันลึกลับบุกรุมทำร้ายจ่านิวศิรวิทย์เสรีธิวัฒน์นักกิจกรรมทางการเมืองจนได้รับบาดเจ็บต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจเมื่อคืนนี้หลังจากจ่านิวไปโพสต์ว่าจะไปเคลื่อนไหวหน้าสภาเรียกร้องสว.โหวตอย่าโหวตสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ในวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีวันที่ 5 มิถุนายนเพียงไม่กี่นาทีโดยก่อนหน้าไม่กี่วันก็เกิดเหตุทำร้ายนายอนุรักษ์เจนตะวันนิชหรือฟอร์ดเส้นทางสีแดงและเอกชัยหงส์กังวานที่ถูกทำร้ายครั้งที่ 8 จนเอกชัยออกมาโพสต์ว่ามีคำเตือนว่าเขาจะฆ่าผมเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้นักการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยรวมถึงนักเคลื่อนไหวใหญ่น้อยออกมาประนามและแสดงปฏิกิริยาก่อเหตุของกลุ่มชายชะกันและผู้บงการเบื้องหลังว่ากำลังทำให้บ้านเมืองกลับไปสู่บรรยากาศความขัดแย้งและความน่ากลัวและน่าจะเป็นการส่งสารถึงหลายฝ่ายเพราะขณะนี้มีการข่มขู่ไปถึงนักกิจกรรมหลายคนรวมถึงเพนกวินนายพริช ชิวารักษ์แนวร่วมกลุ่มคนอยากเลือกตั้งที่ออกมาโพสต์คลิปบอกว่าถูกขู่ทำร้ายเป็นรายต่อไปจากจ่านิวครั้งนี้จ่านิวก็โดนทำร้ายไปหมาดๆตนจึงต้องอัดคลิปนี้ไว้เพื่อเป็นหลักฐานว่าภัยคุกคามกำลังคืบคลานเข้ามาและเตรียมเอาเสียงที่คนร้ายโทรมาเผยแพร่โดยคนร้ายพยายามถามว่าบ้านอยู่ที่ไหนจะไปชุมนุมที่ไหนเมื่อไหร่จะได้ต้อนรับถูกขณะที่เอกชัยตั้งข้อสังเกตว่าปี 2561 ที่ผ่านมาตนถูกทำร้ายหลายครั้งแต่ตำรวจไม่สามารถจับใครได้สักคดีส่งผลให้คนร้ายเหล่านี้ย่ามใจมากขึ้นปีนี้การทำร้ายร่างกายขยายตัวเพิ่มขึ้นเพราะจุดอ่อนของนักเคลื่อนไหวอิสระคือไร้ความคุ้มครองที่น่าสนใจคือน่าสังเกตว่าในจังหวะขณะนี้ที่พรรคพลังประชารัฐและนายกลุงตู่มองไปที่เกมการเอาเสียงจากสภาบนมาบวกเพื่อดันนายกลุงตู่ขึ้นไปก่อนค่อยว่ากันนั้นปรากฏว่านักกิจกรรมเคลื่อนไหวก็โฟกัสเป้าการไปกดดันเรียกร้องสว250ให้อย่าออกเสียงสนับสนุนนายกลุงตู่เช่นกับฝ่ายการเมืองที่กำลังมีการกดดันไปยังสวเช่นกันทั้งหลายทั้งมวลคงต้องติดตามกันต่อโดยนอกจากอาจจะต้องลุ้นวันที่ 5 มิถุนายนที่แววว่าจะเจอโรคเลื่อนจะยังมีการประชุมเลือกนายกรัฐมนตรีได้หรือไม่
และสถานการณ์กรณีทำร้ายจ่านิวนักกิจกรรมเคลื่อนไหวล่าสุดจะถูกขยายความหรือบานปลายไปอีกหากเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยอีกหรือไม่อย่างไรแต่ที่แน่ๆเกจิการเมืองหลายคนทั้งฝั่งรัฐเองก็เฝ้าติดตามสถานการณ์วันนี้อย่างใกล้ชิดด้วยความเป็นห่วงกับมัสเตอร์มายด์ที่ไม่น่าจะหยุดแค่นี้จะทำให้ลากดึงไปสู่ความขัดแย้งเดิมอันไม่รู้จบอีกหรือไม่